บทที่ 1 ฉันรู้สึกกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราเมื่อเร็วๆนี้เฮ้แอนนาทุกอย่างเรียบร้อยไหมคุณดูเหมือนจะกังวลเล็กน้อยสวัสดีจอห์นใช่ฉันรู้สึกกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราเมื่อเร็วๆนี้โอ้ไม่อะไรรบกวนคุณฉันรู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันมากเท่าที่เคยทำมาดูเหมือนว่าเราทั้งคู่ยุ่งกับการทำงานและภาระผูกพันอื่นๆเสมอฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกอย่างไรเป็นความจริงที่เมื่อเร็วๆนี้เราทั้งคู่ค่อนข้างยุ่งยากแต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณยังมีความสำคัญมากสำหรับฉันฉันชื่นชมอย่างนั้นจอห์นแค่นั้นฉันคิดถึงเวลาที่มีคุณภาพที่เราเคยมีรู้สึกเหมือนเราเชื่อมโยงกันมากขึ้น ฉันคิดถึงสิ่งนั้นด้วยแอนนาบางทีเราอาจพยายามอย่างมีสติเพื่อจัดลำดับความสำคัญของเวลาของเราด้วยกันเราสามารถวางแผนวันค่ำคืนปกติหรือค้นหากิจกรรมที่เราทั้งคู่ชื่นชอบ ฟังดูเหมือนความคิดที่ดีมันจะดีที่จะมีเวลาอุทิศให้กับเราทั้งสองเท่านั้น แน่นอนและการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญหากมีบางอย่างเฉพาะเจาะจงที่คุณต้องการจากฉันหรือหากคุณมีข้อกังวลใดๆโปรดแจ้งให้ฉันทราบฉันต้องการให้เราสามารถพูดคุยกันอย่างเปิดเผยและซื่อสัตย์ได้ขอบคุณจอห์นฉันดีใจที่เรากำลังสนทนานี้ได้ฉันคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะจัดการกับข้อกังวลเหล่านี้และทำงานร่วมกันเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของเรา ฉันเห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงแอนนาความสัมพันธ์ต้องใช้ความพยายามและความเข้าใจจากทั้งสองด้านฉันมุ่งมั่นที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นลำดับความสำคัญนั่นมีความหมายมากสำหรับฉันจอห์นฉันเชื่อว่าเราสามารถเอาชนะรอยขีดข่วนนี้และออกมาที่แข็งแกร่งกว่าอีกด้านหนึ่ง ฉันด้วยแอนนามาสนับสนุนซึ่งกันและกันสื่อสารอย่างเปิดเผยและทำการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าความสัมพันธ์ของเราเจริญรุ่งเรืองเราสามารถทำสิ่งนี้ด้วยกัน ฉันดีใจที่เรามีหน้าเดียวกันจอห์นที่ฟังและเต็มใจที่จะทำงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราฉันรักคุณ ฉันรักคุณด้วยแอนนาเราจะผ่านสิ่งนี้ด้วยกันบทที่ 2 ฉันรู้สึกไม่มีแรงจูงใจที่จะเรียนสำหรับการสอบที่กำลังจะมาถึง เฮ้แอนนาฉันรู้สึกไม่มีแรงจูงใจที่จะเรียนเพื่อสอบที่กำลังจะมาถึงดูเหมือนจะไม่พบไรเพื่อเริ่มต้นฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกอย่างไรจอห์นบางครั้งการเรียนอาจรู้สึกท่วมท้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราขาดแรงจูงใจแต่จำไว้ว่าสิ่งสำคัญคือต้องมุ่งเน้นและพยายามอย่างดีที่สุด ฉันรู้ว่าคุณพูดถูกแอนนาดูเหมือนว่าฉันจะไม่หลีกเลี่ยงการขาดแรงจูงใจนี้คุณมีเคล็ดลับเกี่ยวกับวิธีการกลับสู่เส้นทางหรือไม่สิ่งหนึ่งที่ช่วยฉันคือแบ่งเนื้อหาการศึกษาออกเป็นชิ้นเล็กๆและจัดการได้มันรู้สึกท่วมท้นน้อยลงและฉันสามารถจัดการได้ทีละชิ้นเดียว ฟังดูเหมือนแนวทางที่ดีฉันได้ดูหลักสูตรทั้งหมดแล้วแต่มันน่ากลัวการแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆอาจทำให้สามารถทำได้มากขึ้น แน่นอนเธอจอห์นเฉลิมชัยชัยชนะเล็กๆระหว่างทางเมื่อคุณเสร็จสิ้นส่วนหรือบรรลุเป้าหมายการศึกษาให้รางวัลตัวเองด้วยสิ่งที่คุณชื่นชอบเช่นพักสั้นๆหรือการเพลิดเพลินนั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมฉันมักจะลืมให้รางวัลตัวเองสำหรับการทำความก้าวหน้ามันอาจเป็นแรงจูงใจที่ดีที่จะได้รับรางวัลเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นระหว่างทางอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยฉันคือการหากิจวัตรการศึกษาที่ใช้งานได้กับฉันการสร้างตารางเวลา
และสภาพแวดล้อมการศึกษาที่สอดคล้องกันสามารถทำให้ง่ายต่อการเข้าสู่ความคิดที่ถูกต้อง ฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นจริงๆ ฉันมักจะเรียนทุกครั้งที่ฉันพบเวลา แต่บางทีการมีกิจวัตรที่กำหนดไว้จะทำให้ฉันมีโครงสร้างมากขึ้นและช่วยให้ฉันมุ่งเน้น มันคุ้มค่าที่จะลองจอนการมีเวลา และสถานที่เรียนที่เฉพาะเจาะจงสามารถส่งสัญญาณให้กับสมองของคุณว่า ถึงเวลาที่จะมุ่งเน้นนอกจากนี้พยายามกำจัดสิ่งรบกวนในช่วงเวลานั้น เช่นปิดโทรศัพท์หรือค้นหาพื้นที่เงียบฮะ ฉันจะอินมันสักหน่อยฉันรู้ว่าฉันจะฟุ้งซ่านได้ง่ายจากการแจ้งเตือนและข้อความการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปราศจากสิ่งรบกวนจะช่วยให้ฉันมีสมาธิได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน สุดท้ายจำเป้าหมายของคุณ และทำไมคุณถึงเรียนในตอนแรกจินตนาการถึงประโยชน์ของการทำผลดีในการสอบ และวิธีที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคตของคุณอย่างไร คุณพูดถูกแอนนาการคำนึงถึงเป้าหมายของฉันสามารถให้แรงจูงใจที่ฉันต้องการทำได้ดีในการสอบนี้เพื่อเปิดโอกาสสำหรับอาชีพของฉัน นั่นคือวิญญาณจรอยู่ในแง่บวกและเชื่อในตัวเองคุณมีความรู้ และความสามารถในการประสบความสำเร็จเพียงแค่ก้าวทีละขั้นตอน และฉันจะอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนคุณตลอดทาง ขอบคุณแอนนาการสนับสนุนของคุณมีความหมายมากสำหรับฉันรู้สึกมีแรงจูงใจมากขึ้นแล้วฉันจะเริ่มแบ่งเนื้อหาและสร้างกิจวัตรการศึกษาทันทีน่าอัศจรรย์จรฉันมีความศรัทธาในตัวคุณจำไว้ว่าคุณมีความสามารถในการบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ขอให้โชคดีกับบการศึกษาของคุณ และอย่าลังเลที่จะติดต่อหากต้องการความช่วยเหลือใดฮะ ฉันขอบคุณนั่นแอนนาฉันจะติดต่อกลับอย่างแน่นอนถ้าฉันต้องการความช่วยเหลือขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนของคุณฉันพร้อมที่จะจัดการกับการสอบนี้ด้วยความรู้สึกของแรงจูงใจใหม่ บทที่ 3 กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับปีหน้า เฮ้แอนนาฉันกำลังคิดที่จะตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับปีหน้าคุณคิดว่าอะไร สวัสดีจอห์นฟังดูเหมือนความคิดที่ยอดเยี่ยมการมีเป้าหมายที่ชัดเจนสามารถทำให้เราทิศทาง และแรงจูงใจในการทำงานเพื่อสิ่งที่มีความหมายคุณกำลังคิดถึงเป้าหมายแบบไหน ฉันต้องการมุ่งเน้นไปที่อาชีพและการเติบโตส่วนตัวของฉันรู้สึกวุ่นวายเล็กน้อยเมื่อเร็วๆนี้และฉันคิดว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้ฉันมีแรงจูงใจและอยู่ตามเส้นทาง นั่นเป็นแนวทางที่ยอดเยี่ยมจอห์นสิ่งสำคัญคือต้องท้าทายตัวเองอย่างต่อเนื่องและมุ่งมั่นในการปรับปรุงคุณต้องการมุ่งเน้นไปที่ด้านใดในอาชีพและชีวิตส่วนตัวของคุณ ในอาชีพของฉันต้องการรับผิดชอบความเป็นผู้นำมากขึ้นและพัฒนาทักษะในการจัดการโครงการฉันยังต้องการพัฒนาทักษะการสื่อสารและเครือข่ายของฉันโดยส่วนตัวฉันต้องการจัดลำดับความสำคัญด้านสุขภาพและการออกกำลังกายของฉันโดยการออกกำลังกายเป็นประจำและกินเพื่อสุขภาพที่ดีต่อสุขภาพ นั่นคือเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมจอห์นการเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งและการพัฒนาทักษะของคุณจะเปิดโอกาสใหม่ให้กับคุณอย่างแน่นอนและการดูแลสุขภาพของคุณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความเป็นอยู่โดยรวมแล้วฉันละคุณมีคำแนะนำสำหรับเป้าหมายของฉันหรือไม่ แน่นอนแอนนาสำหรับอาชีพของคุณสามารถพิจารณาแสวงหาโอกาสในการพัฒนาวิชาชีพหรือรับมือกับความท้าทายใหม่ในที่ทำงานโดยส่วนตัวคุณสามารถมุ่งเน้นไปที่งานอดิเรกหรือความหลงใหลที่ทำให้คุณมีความสุขและความพึงพอใจสิ่งสำคัญคือต้องหาสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัว ฉันขอขอบคุณคำแนะนำของคุณจอห์นฉันคิดว่าฉันจะดูหลักสูตรหรือเวิร์กช็อปที่เกี่ยวข้องกับสาขาของฉัน
และฉันอยากเรียนรู้วิธีการเล่นเครื่องดนตรีมาตลอดนั่นอาจเป็นเป้าหมายส่วนตัวที่สนุกสำหรับฉันนั่นยอดเยี่ยมแอนนาการเรียนรู้เครื่องดนตรีอาจเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการผ่อนคลายและแสดงออกถึงตัวเองฉันแน่ใจว่าคุณจะสนุกกับมันการตั้งเป้าหมายร่วมกันจะช่วยให้เราสามารถสนับสนุนและกระตุ้นซึ่งกันและกันในระหว่างทางคุณพูดถูกจอนการมีเป้าหมายร่วมกันจะเสริมสร้างความผูกพันของเราและสร้างความรู้สึกเป็นหุ้นส่วนเราสามารถเฉลิมฉลองความสำเร็จของกันและกันและให้กำลังใจเมื่อสิ่งต่างๆยากขึ้น แน่นอนแอนนามาวางแผนเพื่อตรวจสอบความคืบหน้าของเราอย่างสม่ำเสมอและทำการปรับเปลี่ยนที่จำเป็นเราจะให้ความรับผิดชอบซึ่งกันและกันในขณะที่เราทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายของเรา ฟังดูเหมือนเป็นแผนจรฉันตื่นเต้นที่ได้เห็นสิ่งที่เราสามารถบรรลุด้วยกันได้ในปีหน้ามาสนับสนุนซึ่งกันและกันและทำให้ปี 2024 เป็นปีแห่งการเติบโตและความสำเร็จฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกแอนนานี่คือการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนยอมรับความท้าทายใหม่ๆและใช้ประโยชน์สูงสุดจากปีข้างหน้าฉันขอบคุณที่มีคุณอยู่เคียงข้างฉันขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นจรมาทำให้เป็นปีที่น่าจดจำกันเธอบทที่ 4 ฉันต้องการอ่านหนังสือเพิ่มเติมแทน เฮ้แอนนาฉันคิดว่าฉันใช้เวลาในการเรียกดูโทรศัพท์ของฉันมากแค่ไหนฉันต้องการอ่านหนังสือเพิ่มเติมแทนคุณคิดว่าอะไรสวัสดีจอห์นนั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมการอ่านหนังสืออาจเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการผ่อนคลายเรียนรู้และขยายจินตนาการของเราฉันคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่จะใช้เวลาน้อยลงบนโทรศัพท์ของเราและเวลากับหนังสือมากขึ้นฉันเห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงแอนนาฉันรู้สึกเหมือนฉันใช้เวลามากในการเลื่อนผ่านโซเชียลมีเดียหรือท่องอินเทอร์เน็ตอย่างไม่รู้สึกฉันต้องการใช้ความพยายามอย่างมีสติในการตัดการเชื่อมต่อจากโทรศัพท์ของฉันและดื่มด่ำกับหนังสือที่ดี มันเป็นความท้าทายอย่างแน่นอนในยุคดิจิทัลนี้แต่ฉันเชื่อว่าเราสามารถทำได้การอ่านหนังสือสามารถให้ความลึกและความรู้แก่เราได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับเนื้อหาที่หายาวที่เราพบในโทรศัพท์ของเราเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการขยายขอบเขตของเราและสำรวจแนวคิดใหม่ฮ่าฮะ แน่นอนแอนนาฉันคิดถึงความรู้สึกของการหลงทางในเรื่องราวที่น่าดึงดูดหรือได้รับข้อมูลเชิงลึกจากหนังสือที่กระตุ้นการคิดฉันคิดว่ามันสำคัญสำหรับการเติบโตส่วนบุคคลและการกระตุ้นทางปัญญาของเราฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกจอนการอ่านหนังสือยังสามารถปรับปรุงการโฟกัสและความสมาธิของเราได้ช่วยให้เราสามารถตัดการเชื่อมต่อจากการรบกวนอย่างต่อเนื่องของโทรศัพท์ของเราและมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่สมจริงและมีสติมากขึ้น นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมแอนนาฉันสังเกตเห็นว่าระยะความสนใจของฉันลดลงด้วยสิ่งรบกวนทางดิจิทัลทั้งหมดการอ่านหนังสือสามารถช่วยให้เราฝึกจิตใจให้มุ่งเน้นเป็นระยะเวลานานและเจาะลึกเรื่องราวหรือหัวข้อ แน่นอนเธอจอนและอย่าลืมความสุขและการผ่อนคลายที่การอ่านสามารถนำมาซึ่งได้เป็นกิจกรรมที่เงียบสงบและสนุกสนานที่ช่วยให้เราหลบหนีจากความยุ่งยากของชีวิตประจำวัน มันเป็นความจริงแอนนาฉันต้องการสร้างนิสัยในการจัดสรรเวลาเฉพาะสำหรับการอ่านทุกวันบางทีเราอาจเลือกหนังสือที่จะอ่านด้วยกันและพูดคุยกันในภายหลัง ฟังดูน่าอัศจรรย์จอนการอ่านด้วยกันไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจเท่านั้นแต่ยังให้โอกาสเราในการเชื่อมต่อและผูกพันกับเรื่องราวหรือแนวคิดที่แบ่งปันมันอาจเป็นประสบการณ์ที่สนุกและอุดมสมบูรณ์ ฉันตื่นเต้นกับเรื่องนี้แอนนาเรามามุ่งมั่นที่จะอ่านหนังสือเพิ่มเติมแ
และจำกัดการใช้งานโทรศัพท์ของเราสามารถสร้างมุมอ่านที่สะดวกสบายในบ้านของเราและทำให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของเรา ฉันเข้าไปแล้วจอนเรามาจัดลำดับความสำคัญของหนังสือและทำให้หนังสือเป็นส่วนหนึ่งที่มีค่าในชีวิตของเราฉันเชื่อว่ามันจะทำให้เรามีความสุขความรู้และความรู้สึกถึงความพึงพอใจขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นแอนนานี่คืออนาคตที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าดึงดูดการเติบโตส่วนตัวและความสุขในการอ่านบทที่ 5 ความสัมพันธ์ในการทำงานที่ดีกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของฉันสวัสดีแอนนา ฉันต้องการพูดคุยกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในการทำงานที่ดีกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของฉันคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งในที่ทำงาน สวัสดีจอนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสภาพแวดล้อมการทำงานที่เป็นบวกส่งเสริมการทำงานเป็นทีมความร่วมมือและความพึงพอใจในงานโดยรวมคุณสนใจพูดคุยเกี่ยวกับแง่มุมเฉพาะของความสัมพันธ์ในการทำงานของคุณอย่างไรฉันต้องการสร้างการสื่อสารแบบเปิดกว้างกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของฉันเชื่อว่าการสื่อสารที่ชัดเจนและซื่อสัตย์เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความไว้วางใจและความเข้าใจฉันต้องการที่จะสามารถแสดงความคิดและความกังวลของฉันอย่างเปิดเผยและฟังผู้อื่นอย่างกระตือรือร้น นั่นเป็นแนวทางที่ยอดเยี่ยมจอนการสื่อสารแบบเปิดสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนและทำงานร่วมกันช่วยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในแนวคิดและมุมมองของตนซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจและการแก้ปัญหาที่ดีขึ้น แน่นอนแอนนาฉันยังต้องการแสดงความเคารพและชื่นชมเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของฉันการตระหนักถึงความพยายามและการมีส่วนร่วมของพวกเขาสามารถสร้างความสัมพันธ์เชิงบวกได้ยาวนานได้ฉันต้องการสร้างวัฒนธรรมแห่งความเข้าพอและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน นั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจอนการแสดงความกตัญญูและยอมรับการทำงานหนักของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคุณและส่งเสริมความรู้สึกเพื่อนร่วมงานช่วยสร้างบรรยากาศการทำงานในเชิงบวก ฉันยังต้องการเป็นสมาชิกในทีมที่เชื่อถือได้และสนับสนุนฉันต้องการเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานของฉันสามารถพึ่งพาและให้ความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นการสร้างความสัมพันธ์ในการทำงานที่แข็งแกร่งเกี่ยวข้องกับการอยู่เพื่อกันและกันและทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายร่วมกัน นั่นเป็นทัศนคติที่ยอดเยี่ยมจอนการเป็นสมาชิกในทีมที่เชื่อถือได้ซึ่งให้การสนับสนุนและความร่วมมือช่วยสร้างความไว้วางใจและส่งเสริมความรู้สึกสามัคคีสิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าเราประสบความสำเร็จมากขึ้นเมื่อเราทำงานร่วมกัน แน่นอนแอนนาสุดท้ายฉันต้องการเปิดรับข้อเสนอแนะและการวิพากษ์วิจารณ์ที่สร้างสรรค์ฉันเชื่อว่าการรับข้อเสนอแนะด้วยความคิดที่เปิดกว้างและใช้เพื่อปรับปรุงแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทของฉันในการเติบโตส่วนตัวและวิชาชีพนอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์กับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของฉัน นั่นเป็นจุดที่ยอดเยี่ยมจอนการปฏิบัติข้อเสนอแนะแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนและความเต็มใจที่จะเรียนรู้สร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกสบายใจแบ่งปันความคิดและความคิดของตนนำไปสู่การปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แน่ฉัน นอ ดี น ใจ จอน ที่ การ คุณ สร้า เห็ ง น ค ด้ วา ว ม ยแอ สัม น พั นา นธ์ ฉัน ใน คิด การ ว่า ทำงาน ด้วย ที่แข็ กาง ร แก มุ่ ร่ ง ง เน้น ต้อง ไป ใช้ ที่ เว การ ลา สื่อสารแบบ และ เปิด ความ เคา พ รพ ยายาก าม รส แต่ นับ ก็ ส คุ้ นุ ม น ค่าช่วย และ เพิ่ม การ ความ รั พึ บ งพ ข้อ อ เส ใจ น ใน อ งา แนะ น ฉันสา และ มา ผ รถ ลผ ส ลิ ร้า ต งค ฉั วาน ม มั่ สั น ม ใจ พันธ์ ว่า ใน ด้วย กา ค ร วามคิด ทำงา เชิ น ง ที่ บว แข็ ก ง และ แกร่ ค ง วาม กับ ทุ่ม เจ้า เท นา ของ ย คุณคว และ รจะ เพื่อ ส น ร้าง ร่ว ส ม ภา งา พ น แว ของ ดล้อ ฉั ม น กา ได้ ร สิ่ง ทำงาน สำ ที่ คัญ ยอด คื เยี่ อย ม ต้อง สำห ส รั ร้า บ ง ตั ส ว ภา คุ พ ณ แว เอ ด ง ล้อมการ และ ทำ ค งาน นร ที่ อบ เป็ ตั น ว บว คุ ก ณ และทำงานร่วมกันขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคุณแอนนาฉันขอขอบคุณให้กำลังใจของคุณมาเรียนรู้และเติบโตด้วยกันต่อไปทั้งส่วนตัวและอย่างมืออาชีพนี่คือการสร้างความสัมพันธ์ในการทำงานที่แข็งแกร่งและบรรลุความสำเร็จในอาชีพของเราขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นจอนฉันขอบคุณที่มีคุณเป็นคู่ข้องฉันในการเดินทางครั้งนี้มาสนับสนุนซึ่งกันและกัน
และพยายามเพื่อความเป็นเลิศในความสัมพันธ์ในการทำงานของเรา บทที่ 6 ตอนนี้ฉันเหนื่อยมาก สวัสดีแอนนา ฉันแค่อยากบอกคุณว่าตอนนี้ฉันเหนื่อยมาก ฉันคิดว่าฉันจะเรียกมันว่าเป็นคืนและมุ่งหน้าเข้านอน สวัสดีจอห์น ฉันเข้าใจอย่างสมบูรณ์สิ่งสำคัญ คือต้องฟังร่างกายของคุณ และรับส่วนที่เหลือที่คุณต้องการการหลับที่ดีสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์สำหรับพลังงานและความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของคุณ คุณพูดถูกอย่างแน่นอนแอนนา ฉันมีวันที่ยาวนานและฉันรู้สึกว่าระดับพลังงานของฉันลดลง ฉันรู้ว่าการนอนหลับที่ดีจะช่วยให้ฉันชาร์จและพร้อมสำหรับวันใหม่ในวันพรุ่งนี้ นั่นเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดจอห์น การนอนหลับมีบทบาทสำคัญในสุขภาพร่างกายและจิตใจของเราช่วยให้ร่างกายของเราซ่อมแซมและฟื้นฟูและยังช่วยปรับปรุงการโฟกัสและความสามารถในการรับรู้ของเรา ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกแอนนา ฉันพบว่าเมื่อฉันพักผ่อนอย่างดี ฉันมีประสิทธิผลมากขึ้นและมีจิตใจที่ชัดเจนขึ้น มันน่าอัศจรรย์ว่าการนอนหลับที่ดีสามารถส่งผลในเชิงบวกต่อประสิทธิภาพและอารมณ์โดยรวมของเราได้มากแค่ไหน มันเป็นอย่างแท้จริง จอห์น ดังนั้นไปข้างหน้า และรับส่วนที่เหลือที่คุณต้องการตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้สร้างสภาพแวดล้อมการนอนหลับที่สะดวกสบาย และผ่อนคลาย และพยายามตัดการเชื่อมต่อจากหน้าจอใดๆก่อนนอน มันสามารถช่วยส่งสัญญาณให้กับร่างกายของคุณว่าถึงเวลาพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการนอนหลับ ขอบคุณสำหรับการเตือนความจำแอนนา ฉันจะคำนึงถึงสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ฉันจะสร้างบรรยากาศที่สงบและอบอุ่นและหลีกเลี่ยงกิจกรรมกระตุ้นก่อนนอน สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมตัวเองให้นอนหลับพักผ่อนในเวลากลางคืน นั่นคือวิญญาณจร อย่าลืมจัดลำดับความสำคัญของการดูแลตนเอง และอนุญาตให้ตัวเองพักผ่อน การดูแลความเป็นอยู่ที่ดีของคุณเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพและความสุขโดยรวมของคุณ นอนหลับสบาย พรุ่งนี้ฉันจะพบกับคุณขอบคุณแอนนา ฉันขอขอบคุณความเข้าใจและการสนับสนุนของคุณ ขอให้ยามค่ำคืนดีเช่นกันและฉันจะพูดคุยกับคุณเร็วๆนี้ บทที่ 7 ฉันทำการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย และฉันอยากรู้ว่าคุณสังเกตเห็นหรือไม่ เฮ้แอนนา ฉันอยากถามว่าวันนี้คุณสังเกตเห็นอะไรที่แตกต่างกันในบ้านหรือไม่ ฉันทำการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยและฉันอยากรู้ว่าคุณสังเกตเห็นหรือไม่ สวัสดีจอห์น โอ้ฉันน่าสนใจ ฉันเข้ามาและออกไปตลอดทั้งวันแต่ให้ฉันดูอย่างใกล้ชิดโอ้ฉันเห็นคุณจัดเรียงเฟอร์นิเจอร์ห้องนั่งเล่นใหม่ใช่ไหม มันดูดีมาก ใช่คุณเข้าใจแล้วแอนนา ฉันคิดว่าถึงเวลาเปลี่ยนเล็กน้อยและต้องการสร้างเลเยอร์ที่แตกต่างเพื่อให้ดูสดชื่น ฉันดีใจที่คุณสังเกตเห็นและชอบ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีอย่างแน่นอนจอห์น ฉันคิดว่าการจัดเรียงใหม่จะเปิดพื้นที่และทำให้มันน่าดึงดูดมากขึ้นทำได้ดี ขอบคุณแอนนา ฉันขอขอบคุณข้อเสนอแนะของคุณ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยอาจสร้างความแตกต่างอย่างมากในความรู้สึกของห้อง ฉันดีใจว่ามันมีผลกระทบในเชิงบวก แน่นอนจอห์น แสดงให้เห็นว่าคุณใส่ใจกับรายละเอียดและมีสายตาที่ดีในการออกแบบ มันสดชื่นเสมอที่จะเห็นพื้นที่ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยวิธีที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงคุณทำความสะอาดห้องครัวแล้วหรือยัง ฉันจำได้ว่าเราได้พูดคุยเกี่ยวกับการสลับกันกับงานบ้านและฉันต้องการให้แน่ใจว่าฉันจะไม่พลาดช่วงเวลาของฉัน ใช่ ฉันทำความสะอาดห้องครัวก่อนหน้านี้ ในวันนี้ฉันคิดว่าถึงตาของฉันตามข้อตกลงของเราดังนั้นฉันจึงดูแลมันแต่ขอบคุณที่ตรวจสอบจอห์นเป็นเรื่องดีที่เรากำลังติดตามความรับผิดชอบร่วมกันของเรา
นั่นยอดเยี่ยมแอนนาฉันขอขอบคุณความพยายามของคุณและการจัดระเบียบสิ่งต่างๆเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่จะรักษาพื้นที่อยู่อาศัยที่สะอาดและเป็นระเบียบด้วยกัน แน่นอนจอห์นด้วยการแบ่งปันงานบ้านเราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตที่กลมกลืนและลดภาระงานสำหรับเราทั้งสองได้มันเป็นเรื่องการทำงานเป็นทีม ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกแอนนาการทำงานเป็นทีมทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นและสนุกยิ่งขึ้นฉันขอบคุณที่มีคุณเป็นคู่ของฉันในการดูแลบ้านขององค์เรา ในทำนองเดียวกันจอห์นเป็นเรื่องยินดีที่ได้แบ่งปันความรับผิดชอบเหล่านี้กับคุณเรามาติดต่อสื่อสารและสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อรักษาพื้นที่อยู่อาศัยของเราให้สะอาดและสะดวกสบาย แน่นอนแอนนาด้วยกันเราสามารถสร้างบ้านที่สะดวกสบายและได้รับการดูแลเป็นอย่างดีขอบคุณอีกครั้งที่สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงและดูแลห้องครัวฉันให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมของเรา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นมันเป็นความยินดีของฉันมาทำงานต่อไปและเพลิดเพลินกับบ้านที่น่ารักของเราบทที่ 8 ขอบคุณที่แนะนำร้านหนังสือนั้นให้ฉัน สวัสดีแอนนาฉันแค่อยากจะบอกขอบคุณที่แนะนำร้านหนังสือนั้นให้ฉันเยี่ยมชมเมื่อวานนี้และมันยอดเยี่ยม สวัสดีจอห์นยินดีต้อนรับฉันดีใจมากที่ได้ยินว่าคุณสนุกกับร้านหนังสือคุณชอบอะไรเกี่ยวกับมัน ก่อนอื่นบรรยากาศนั้นสะดวกสบายแอนนาเชื่อมีหนังสือให้เลือกมากมายและฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสำรวจประเภทต่างๆฉันยังพบหนังสือ2-3เล่มที่ฉันอยากอ่านมาสักพักแล้ว น่าอัศจรรย์ที่ได้ยินจอห์นฉันดีใจที่คุณพบว่าบรรยากาศต้อนรับและพวกเขามีหนังสือที่คุณสนใจคุณพบอัญมณีที่ซ่อนอยู่หรือค้นพบผู้เขียนใหม่หรือไม่ แน่นอนแอนนาฉันเจอหนังสือของผู้เขียนคนใหม่ที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนและบทสรุปก็ทำให้ฉันสนใจฉันตัดสินใจที่จะลองมันดังนั้นฉันจึงตื่นเต้นที่จะดำดิ่งเข้าไปในเรื่องนี้เร็วๆนี้มันน่าตื่นเต้นเสมอที่จะค้นพบผู้เขียนใหม่และขยายขอบเขตการอ่านของฉัน น่าอัศจรรย์จอห์นการสำรวจผู้เขียนและประเภทใหม่เป็นหนึ่งในความสุขของการเยี่ยมชมร้านหนังสือมันเหมือนกับการเริ่มต้นการผจญภัยภายในหน้าหนังสือฉันดีใจที่คุณเปิดให้ลองสิ่งใหม่ แน่นอนแอนนาคำแนะนำของคุณตรงไปตรงมาและฉันขอขอบคุณมันดีเสมอที่จะมีแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้สำหรับคำแนะนำหนังสือฉันตื่นเต้นที่จะสำรวจร้านหนังสือต่อไปและค้นพบสมบัติทางวรรณกรรมเพิ่มเติม ฉันยินดีที่ได้ยินเรื่องนี้จอห์นฉันยินดีที่จะแบ่งปันคำแนะนำและช่วยให้คุณค้นหาการอ่านที่สนุกสนานหนังสือมีวิธีในการขนส่งเราไปยังโลกต่างๆและเสริมสร้างชีวิตของเรา พวกเขาก็ทำอย่างแน่นอนแอนนาฉันขอบคุณสำหรับคำแนะนำของคุณและฉันหวังว่าจะหารือเกี่ยวกับหนังสือที่เราได้อ่านในอนาคตเป็นเรื่องดีเสมอที่จะแบ่งปันความคิดและข้อมูลเชิงลึกของเรา แน่นอนจอห์นฉันตื่นเต้นที่จะได้ยินความคิดของคุณเกี่ยวกับหนังสือที่คุณเลือกเรามาแลกเปลี่ยนคำแนะนำต่อไปและมีการอภิปรายที่มีความหมายเกี่ยวกับวรรณคดีเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเชื่อมต่อและเรียนรู้จากกันตกลงกันแอนนาขอบคุณอีกครั้งที่ชี้ฉันไปในทิศทางที่ถูกต้องฉันจะไปเยี่ยมชมร้านหนังสือนั้นบ่อยขึ้นอย่างแน่นอนนี่คือการผจญภัยทางวรรณกรรมอีกมากมายยินดีต้อนรับคุณจอห์นฉันดีใจที่ฉันสามารถช่วยได้ขอแสดงความยินดีกับการค้นพบโลกใหม่ผ่านหนังสือเพลิดเพลินกับการอ่านของคุณและเรามาสนทนาเกี่ยวกับหนังสือต่อไปเรื่อย
ฮ่าฮะบทที่ 9 คุณคิดไหมถ้าฉันแชร์ภาพที่เราถ่ายวันนี้บน Facebook สวัสดีแอนนา ฉันอยากถามว่าคุณไม่รังเกียจถ้าฉันแบ่งปันภาพที่เราถ่ายวันนี้บน Facebook มันกลับกลายเป็นเรื่องดีมากและฉันคิดว่ามันจะดีที่จะแบ่งปันกับเพื่อนของเรา สวัสดีจอห์นฉันไม่รังเกียจเลย ฉันคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่จะแบ่งปันภาพถ่าย มันสนุกเสมอที่จะแบ่งปันประสบการณ์และความทรงจำของเรากับเพื่อนของเราบนโซเชียลมีเดีย ยอดเยี่ยมที่ได้ยินแอนนาฉันแค่อยากให้แน่ใจว่าคุณรู้สึกสบายใจกับมันฉันคิดว่าเพื่อนของเราจะสนุกกับการเห็นภาพถ่ายและเป็นวิธีที่ดีในการอัปเดตพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เราทำมา แน่นอนจอห์นฉัดยอมรับว่าการแบ่งปันรูปภาพเป็นวิธีที่ดีในการเชื่อมต่อกับเพื่อนของเราและให้พวกเขามองเห็นในชีวิตของเราเป็นวิธีที่จะแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขและสร้างความรู้สึกของความร่วมมือแม้ว่าเราจะแยกจากกันทางร่างกายก็ตาม ฉันดีใจที่คุณคิดอย่างนั้นแอนนาฉันจะไปโพสต์ภาพถ่ายฉันจะแน่ใจว่าได้ติดแท็กคุณเช่นกันเพื่อให้เพื่อนของเราสามารถเห็นมันในโปรไฟล์ของคุณด้วย ฟังดูดีจอห์นการติดแท็กฉันเป็นความคิดที่ดีเพื่อให้เพื่อนร่วมกันของเราสามารถค้นหาภาพได้อย่างง่ายดายขอบคุณที่พิจารณาสิ่งนั้นฉันหวังว่าจะได้เห็นปฏิกิริยาและความคิดเห็นจากเพื่อนของเรา ยินดีต้อนรับคุณแอนนาสิ่งคัญคือต้องเคารพความชอบของกันและกันเมื่อพูดถึงการแบ่งปันรูปภาพฉันดีใจที่เรามีหน้าเดียวกันมาแบ่งปันความทรงจำที่ยอดเยี่ยมนี้กับเพื่อนของเรากันเถอะ แน่นอนจอห์นมาแบ่งปันความสุขกันเธอฉันขอบคุณที่ได้จับช่วงเวลานี้กับคุณและฉันแน่ใจว่าเพื่อนของเราจะชื่นชมเช่นกันนี่คือการสร้างและแบ่งปันความทรงจำที่สวยงาม ขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นแอนนาขอขอบคุณอีกครั้งที่เปิดให้แชร์รูปภาพเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ควรชื่นชมและเป็นวิธีที่จะเชื่อมต่อกับคนที่คุณรัก บทเรียนที่ 10 เกมออนไลน์ใหม่ยอดนิยม เฮ้แอนนาคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเกมออนไลน์ใหม่ที่ทุกคนพูดถึงหรือไม่ ฉันคิดว่ามันอาจจะสนุกที่จะลองใช้ สวัสดีจอห์นไม่ฉันยังไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เกมนี้เรียกว่าอะไรบอกฉันเพิ่มเติม มันเรียกว่าภารกิจผจญภัย เป็นเกมเล่นตามบทบาทแบบผู้เล่นหลายคนที่ผู้เล่นทำเควสต่อสู้กับมอนสเตอร์และสำรวจโลกเสมือนจริงด้วยกันฉันเคยได้ยินว่ามันมีกราฟิกที่น่าทึ่งและประสบการณ์การเล่นเกมที่สมจริง โอ้ฟังดูน่าสนใจจอห์นฉันสนุกกับการเล่นเกมที่ช่วยให้สามารถทำงานร่วมกันและการสำรวจมีให้บริการบนแพลตฟอร์มต่างๆหรือไม่ ใช่แอนนามีให้บริการทั้งบนอุปกรณ์มือถือและคอมพิวเตอร์ดังนั้นคุณสามารถเลือกแพลตฟอร์มที่เหมาะกับคุณที่สุดฉันคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีสำหรับเราที่จะสนุกและใช้เวลาด้วยกันเสมือนจริง ฟังดูเหมือนแผนจอห์นฉันพร้อมที่จะลองเกมใหม่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราสามารถเล่นด้วยกันได้ลองดูว่าโลกเสมือนนี้มีอะไรให้บ้าง ยอดเยี่ยม ฉันจะดาวน์โหลดเกมและสร้างตัวละครของเราสามารถเริ่มเควสร่วมมือกับผู้เล่นคนอื่นๆและดูสิ่งที่เราค้นพบได้มันจะเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น นับฉันด้วยจอห์นฉันรอคอยที่จะสำรวจเกมกับคุณและดูว่าอะไรคือความท้าทายและสมบัติที่รอเราอยู่เรามาแน่ใจว่าได้กำหนดเวลาเซสชั่นการเล่นเกมเพื่อที่เราจะสามารถเจาะลึกโลกเสมือนนี้ด้วยกัน
แน่นอนแอนนาสิ่งสำคัญคือต้องจัดสรรเวลาเฉพาะสำหรับเซสชันการเล่นเกมของเราด้วยวิธีนี้เราสามารถดื่มด่ำกับเกมได้อย่างเต็มที่และเพลิดเพลินกับประสบการณ์อย่างเต็มที่ ฉันเห็นด้วยจอห์นมาทำให้มันเป็นกิจกรรมปกติ และสนุกกับการเล่นเกมกันเธอไม่เพียง แต่จะให้ความบันเทิง แต่ยังเป็นวิธีที่ดีสำหรับเราในการผูกพันและแบ่งปันหัวเราะ แน่นอนแอนนาการเล่นเกมอาจเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการผ่อนคลายมีความสนุกสนานและเสริมสร้างมิตรภาพของเราฉันตื่นเต้นที่จะเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่นี้กับคุณใน Adventure Quest ในทำนองเดียวกันจอห์นมาดำดิ่งเข้าไปในเกมและสร้างความทรงจำที่ยั่งยืนขอบคุณที่แบ่งปันเกมใหม่ที่น่าตื่นเต้นนี้กับฉันการสำรวจโลกเสมือนจริงใหม่ด้วยการเป็นเรื่องดีเสมอ